ทำไมลูกอะไรลูกอ่ะหิวเหรอครับอ๋อให้แม่ทำไงดีโคซองเอาไงทำไมลูกได้เวลาแล้วเหรอโตพอดีเลย4:30แล้วป้าโอ้มาหอมมาหอมจะต้องการอะไรลูกฮะเอาอะไรหนูก็ไปนอนอ๋อหิวแล้วเหรออืม